สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปวิดีโอที่แสดงถึงความกลาหลของเหตุการณ์โจมตีด้วยโดรนยูเครนเมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าเนี่ยนะครับตามเวลารัสเซียซึ่งมันเกิดขึ้นเมื่อเวลา 10 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย 18 สิงหาคมคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ท่านผู้ชมครับมองเห็นชัดเจนของความโกลาหลเต็มรูปแบบสาวๆวิ่งเสียงกรีดร้องนี่แหละครับรถยนต์ก็ส่งเสียงแหลมยาวด้วยความเร็วเร่งเต็มที่เต็มพิกัดขณะที่เสียงการต่อต้านโดรนมันก็ดังอยู่รอบๆขณะเดียวกันท่านผู้ชมคลิปที่ 2 เป็นมุมมองของสิ่งที่หลงเหลืออยู่ของศูนย์โลจิสติกไลบรารีนะครับขนาดใหญ่ที่สุด1 ใน 2 แห่งนะครับขนาด 250,000 ตารางเมตรนี่แหละครับในโดเลลิโปนะครับจังหวัดมอสโกหลังถูกโจมตีซ้ำในเหตุการณ์เช้าเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่รัสเซียกล่าวว่าโดรนของยูเครน637 ลำโจมตีกรุงมอสโกและพื้นที่โดยรอบเลยครับในช่วงคืนวันที่ 17 ถึง 18 สิงหาคมส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายๆโครงสร้างพื้นฐานเสียหายโกดังสินค้าของไรเบอรี่เนี่ยนะครับเกิดไฟไหม้อีกครั้งดีแต่ดับได้ทันท่านผู้ชมเพิ่มความเสียหายจากเหตุการณ์โจมตีเพิ่มมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันบริษัทอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่แห่งนี้เนี่ยนะครับดูเหมือนได้รับความบอบช้ำอย่างหนักจากการโจมตีของโดรนยูเครนท่านผู้ชมครับโดยเมื่อคืนที่ผ่านมากรุงมอสโกและภูมิภาคโดยรอบนี่นะครับเผชิญหน้ากับการโจมตีด้วยโดรนครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในสงครามโดยทางการรัสเซียรายงานนะครับว่าโดรนยูเครนมากกว่า600 ลำนี่เลยครับพุ่งเป้าโจมตีเมืองหลวงและพื้นที่โดยรอบ4 ทิศทางในขณะเดียวกันโกดังเก็บสินค้าของไวเบอรี่มันก็เกิดไฟไหม้นะครับกลายเป็นรูโบขนาดใหญ่แม้จะสามารถดับได้ทันโครงสร้างพื้นฐานไฟฟ้าได้รับความเสียหายเหมือนกันนะครับมีกระแสไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างนะครับขณะสิ่งสำคัญที่ผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ก็คือไม่มีเหตุการณ์ที่เกิดเพลิงลุกไหม้ครั้งใหญ่นะครับซึ่งดูเหมือนมันไม่เกิดขึ้นหลังจากที่การสกัดกั้นของรัสเซียมันทำได้ดีอย่างมีประสิทธิภาพมีรายงานนะครับว่าโดรนของยูเครนพยายามโจมตีศูนย์โลจิสติกไวเบอรี่นี่เลยครับจนมองเห็นรูเบอร์เรอร์นี่เลยครับของโครงสร้างเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ขณะเดียวกันมีรายงานนะครับว่ายูเครนพยายามที่จะโจมตีโรงกลั่นน้ำมันมอสโกอีกครั้งหนึ่งซึ่งโรงกลั่นแห่งนี้เนี่ยครับเคยถูกโจมตีมาแล้วจนเกิดไฟลุกไหม้ครั้งใหญ่กลางเดือนมิถุนายนนั่นหมายความว่าระบบป้องกันหลายชั้นของรัสเซียและพลแม่นปืนประจำรถเร็วนี่เลยครับรวมถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์สามารถสกัดกั้นโดรนได้ดีขึ้นหลังจากผ่านเหตุการณ์อันเลวร้ายกลางเดือนมิถุนายนที่สกัดกั้นไม่อยู่ท่านผู้ชมครับเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามีโดรนอย่างน้อย8 ลำนี่แหละครับจาก300 ลำมันพุ่งทะลุผ่านระบบป้องกันชนโรงกลั่นน้ำมันมอสโกในเวลานั้นนี่แหละครับจนเกิดลูกไฟขนาดใหญ่เพราะขีดความสามารถในการทำสงครามของโดรนยูเครนที่ปรับปรุงได้ดีมากขึ้นนี่แหละครับขีดความสามารถการป้องกันทางอากาศของรัสเซียมันกลับตรงกันข้ามอาจจะเพราะขาดประสบการณ์ความตกใจหรือว่าอาจจะอยู่ในอาการเมานี่แหละครับเพราะว่ามันเป็นช่วงตอนเช้านะครับทำให้การป้องกันสเปะสปะจนขีปนาวุธต่อต้านลูกหนึ่งท่านผู้ชมครับมันพลาดไปชนถังน้ำมันจนฝาถังน้ำมันปลิวว่อนระเบิดมันกลายเป็นภาพเมมที่กระจายกันไปทั่วและสำหรับเช้าวันนี้ท่านผู้ชมครับรัสเซียมีอัตราการสกัดกั้นสำเร็จได้ในระดับที่น่าพอใจนะครับในขณะเดียวกันยูเครนก็เผาผลาญลูกจรวดป้องกันระบบป้องกันของรัสเซียไปเป็นจำนวนมากเช่นกันซึ่งถ้าคิดตามตัวเลขคณิตศาสตร์กลมๆท่านผู้ชมยูเครนผลิตโดรนในปริมาณจำนวนที่มากกว่าการผลิตลูกจรวดป้องกันในอัตราหลายเท่านักนี่แหละครับนั่นหมายความว่าถ้ายูเครนโจมตีบ่อยๆนะครับทีนี่นะครับลูกจรวดป้องกันมันอาจจะหมดลงล่อยหลอมงเหมือนที่ยูเครนกำลังเจออยู่ในปัจจุบันท่านผู้ชมครับถ้าเปรียบเทียบกับที่รัสเซียกำลังเจออยู่ในปัจจุบันดูเหมือนว่ายูเครนนี่เลยครับ
เจอสถานการณ์แบบนี้มาแล้ว4ปีนะครับเทียบในเรื่องของการสกัดกั้นเมืองหลวงกรุงมอสโกนะครับซึ่งรอบนี้ดูเหมือนทำได้ดีเนื่องจากลูกจรวดป้องกันนี่แหละครับมันอาจจะมีมากกว่าขณะที่ยูเครนกำลังประสบปัญหาขาดแคลนโดยเฉพาะแพทริออตนี่แหละครับมันกำลังกลายเป็นจุดวิกฤตเพราะว่าถ้าเผื่อรัสเซียโจมตีด้วยขีปนาวุธนี่เลยครับยูเครนแทบจะปกป้องตัวเองไม่ได้เลยในปัจจุบันขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับกลยุทธ์ของยูเครนยังสลับวนโจมตีกลับไปกลับมาทั้งโจมตีลงกันคลังน้ำมันศูนย์กระจายสินค้าโลจิสติกเพราะว่าถ้าเผื่อเมื่อไหร่ระบบป้องกันขาดแคลนหรือมีการเคลื่อนย้ายเกิดช่องโหว่เลยแหละครับเป้าหมายเหล่านั้นมันก็จะถูกโจมตีทันทีนี่ก็คือความเสียเปรียบของฝ่ายป้องกันกับฝ่ายจ้องที่จะโจมตีซึ่งจะมีความได้เปรียบมากกว่ารัสเซียอาจเผชิญชะตากรรมเดียวกับยูเครนถ้าลูกจรวดป้องกันขาดแคลนหรือว่าล่อยล้อนี่แหละครับซึ่งยูเครนก็จะเน้นโจมตีด้วยโดรนนี่แหละครับซึ่งดูเหมือนอัตราการผลิตนี่แหละครับมันมีมากกว่าและโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการโจมตีมันจึงมีมากกว่าด้วยเช่นกันขณะเดียวกันยูเครนก็จะเน้นไปโจมตีโรงงานที่เป็นต้นตอหรือว่าเป็นสารตั้งต้นของการผลิตลูกจรวดต่างๆเหล่านี้ก่อนหน้านี้ก็มีการไปโจมตีโรงงานผลิตเชื้อเพลิงของขีปนาวุธล่อน KH-101 รวมถึงขีปนาวุธล่อนอื่นๆนี่แหละครับซึ่งก็เป็นการตัดวงจรนะครับในการผลิตลูกจรวดของรัสเซียรวมถึงการทำลายโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งก็เกิดขึ้นมาแล้วนี่แหละครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้ศักยภาพในการผลิตของรัสเซียมันลดลงเมื่อถึงจุดหนึ่งท่านผู้ชมครับปริมาณของโดรนที่มากกว่าลูกจรวดป้องกันนี่แหละครับสุดท้ายรัสเซียจะเผชิญชะตากรรมที่ยูเครนกำลังเผชิญอยู่ในเรื่องของการขาดลูกจรวดป้องกันโดยเฉพาะแพทริออตทั้งแพ็ก2และแพ็ก3ในขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับแม้ว่ารัสเซียจะสามารถสกัดกั้นโดรนของยูเครนได้แต่การสกัดกั้นขีปนาวุธของยูเครนนี่แหละครับรัสเซียอาจยังไม่ได้พิสูจน์ชัดเจนแม้ว่าขีปนาวุธล่อนฟามิงโกนี่แหละครับเพิ่งจะโชว์ผลงานในการโจมตีโรงงานอวกาศที่ซามาล่าสำเร็จด้วยการฝ่าด่านตากลางอากาศหรือว่า A50 นี่เลยครับที่ขึ้นบินพยายามสกัดกั้นพร้อมกันถึง4ลำโดยฟามิงโก2ใน5ลูกนี่ครับฝ่าระบบป้องกันไปโจมตีสำเร็จแต่รัสเซียก็ไม่มีเครื่องบิน A50 มากพอที่จะปกป้องทั้งประเทศที่มีขนาดใหญ่ได้ฉะนั้นโอกาสที่ FP5 นี่เลยครับมันจะประสบความสำเร็จในการโจมตีมันก็ยังมีมากกว่าเพราะว่าถ้าเผื่อ A50 ลำใดลำหนึ่งมันเป็นอะไรไปนี่แหละครับหายนะมันเกิดขึ้นมันมาเยือนรัสเซียแน่ๆเพราะว่าตอนนี้ท่านผู้ชมครับประเทศรัสเซียประเทศขนาดใหญ่นี่เลยครับกำลังฝากชีวิตทุกชีวิตนี่เลยครับไว้กับ A50 เพียง4ลำเท่านั้นเองเพราะนั้นโอกาสที่ A50 นี่เลยครับมันจะเดี้ยงนะครับในโอกาสเร็วๆต่อจากนี้ไปมันก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเช่นกันขณะที่ทางฝั่งยูเครนดูเหมือน4ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนในเรื่องของการสกัดกั้นในกรณีที่มีลูกจรวดป้องกันแพทริออตด้วยศักยภาพและความสามารถในประสบการณ์กว่า4ปีนี่แหละครับการสกัดกั้นมันจึงอยู่ในอัตราที่ 90% มีรายงานขีปนาวุธอิสคันเดอร์กว่า500ลูกถูกทำลายในน่านฟ้ายูเครนตั้งแต่เริ่มต้นสงครามทั้งหมดครับตัวเลขของกองทัพอากาศยูเครนรายงานนะครับว่าโดยเฉพาะขีปนาวุธอิสคันเดอร์ M นี่เลยครับสามารถสกัดกั้นได้274ลูกขณะที่อิสคันเดอร์ K 261ลูกซึ่งตระกูลอิสคันเดอร์นี่แหละครับเป็นขีปนาวุธที่รัสเซียออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายที่มีคุณค่าซึ่งดูเหมือนยูเครนสามารถสกัดกั้นได้อยู่ในอัตราที่น่าพอใจ 90% ขึ้นไปถ้าเผื่อยังมีใช้งานแพทริออตท่านผู้ชมครับยูเครนยิงสกัดกั้นพวกมันลงซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นคือครับผลงานที่ลูกจรวดป้องกันแพทริออตยังครบถ้วนนี่แหละครับขณะเดียวกันสำหรับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงอย่างเช่นเซอร์คอนแพทริออตแพ็ก3ก็ยังสามารถสกัดกั้นได้แม้จะไม่ 100% ซึ่งยูเครนก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าสามารถทำได้เพราะนั้นความน่าสนใจตอนนี้มันจึงตกไปอยู่ที่รัสเซียท่านผู้ชมครับความน่าสนใจมันเกิดขึ้นทันทีเมื่อมีรายงานนะครับว่ายูเครนกำลังจะใช้ขีปนาวุธบอลลิสติกมิสไซล์เลยนะครับซึ่งมันก็คือ FP9 ตั้งเป้าหมายในการโจมตีกรุงมอสโกซึ่งถือว่าเป็นขีปนาวุธทิ้งตัวความเร็ว 6.4 มัคระยะทำการ900กิโลเมตรนี่แหละครับด้วยหัวรบ800กิโลกรัม
มากกว่าซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นรัสเซียจะสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธบอลลิสติกมิสไซล์ได้หรือไม่ขณะเดียวกันยูเครนก็กำลังจะเปิดตัว FP7 ท่านผู้ชมครับเพื่อทดแทน Patriot ของอเมริกาซึ่งตอนนี้มันก็รอการพิสูจน์ในสนามจริงอีกครั้งการเปิดตัวทั้ง FP7 ลูกจรวดป้องกันแทน Patriot และ FP9 นี่แหละครับขีปนาวุธความทิ้งตัวความเร็วเหนือเสียงนี่เลยครับมันจะเป็นข้อพิสูจน์เทคโนโลยีของทั้งรัสเซียและยูเครนอีกครั้งนี่เลยครับโดยเฉพาะ FP9 นี่เลยครับถ้าเผื่อใช้โจมตีกรุงมอสโกรัสเซียจะสามารถสกัดกั้นได้หรือไม่ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เลยนะครับสำหรับความสำเร็จของรัสเซียในวันนี้ถ้ายังปกป้องเมืองหลวงกรุงมอสโกไว้ได้ยูเครนก็คงต้องกลับไปแก้เกมใหม่ท่านผู้ชมเพราะว่าเหตุการณ์วันนี้นี่นะครับยูเครนก็คงพอรู้เลยแหละครับว่าบริเวณใดบริเวณไหนนี่เลยครับมันคือทางตันของโดรนหลังจากที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว2 ครั้งแสดงว่ามันก็จะนำมาใช้ในการโจมตีแก้มือในการโจมตีครั้งต่อไปแต่ที่ดูเหมือนว่าหลายฝ่ายตอนนี้กำลังเฝ้าจับตารอดูนั่นก็คือการใช้งานของ FP9 นี่เลยครับบอลลิสติกมิสไซล์ลำแรกลำใหม่ล่าสุดของยูเครนที่มีความเร็ว 6.4 มัคนี่เลยครับมันจะฝ่าระบบป้องกันของรัสเซียโจมตีกรุงมอสโกได้หรือไม่มันกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนกำลังเฝ้าจับตารอดูอยู่มากกว่าที่การสกัดกั้นโดรนที่เกิดขึ้นของรัสเซียเมื่อเช้านี้ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ